นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการท่านซีรีส์เรื่องค่อยๆรักนะครับ step by step ตอนจบนะครับผมมาถึง EP สุดท้ายกันแล้วนะครับผมดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนาะ EP แล้วเหมือนกับต้องเลิกกันไปนะครับผมเพราะว่าด้วยตัวคุณเจ๋งเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นผู้บริหารใหญ่เนาะโดนแรงกดดันจากที่ทำงานมาโดนแรงกดดันจากออฟฟิศมาอะไรเงี้ยพ่อแม่อีกอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนทำให้ตัวของพัดเลือกที่จะเดินออกไปดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าการจับมือกันไว้มันลำบากเหลือเกินนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าผ่านไป2 ปี EP นี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปการกลับมาเจอกันครั้งนี้จะเป็นยังไงนะเห็นเขาว่ามีความหวานฉ่ำนะครับใครไปดู Fast Forward มาแล้วบอกว่าหวานฉ่ำมากๆเดี๋ยวรอดูซิว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับผมกับ EP จบนะครับผมของค่อยๆรักนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมถ้า Just Up นะครับผม The Hub House นะครับแล้วก็ VTV ที่ Admiration ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับตอนจบของค่อยๆรักครับ Step by Step ครับไปเลยก็คือเปิดมา2 ปีถัดไปเลยเร็วมากยายพัด ฮะ โอ้ยตายแล้วยืนระลึกความหลังอยู่เหรอคะ มานี่แล้วค่ะ ข่าวโดนสุด โอเค ๆ วิ่งมันนี่หลอด2 คนด้วย มานี่ มีอะไรอะเจ๊ เข้ามาค่ะ ทุกคนทุกคนมาเร็วๆเลยค่ะด่วน มาลงบริษัทกัน เร็วๆค่ะโอ้ย มีอะไรอะเจ๊ โดดสุดๆนั่งค่ะหยุดทำทุกอย่างก่อนค่ะ ฟังค่ะด่วนมากยายพัดยายโชติแกว่า รู้ไหมว่าเมื่อกี้ฉันไปคุยกับใครมา รู้ รู้ได้ไง กูจะรู้ได้ไงเล่าสิคะ คุณนาเดียค่ะ นาเนีย นาเดีย ฮะ คุณนาเดียฟอร์ดนะ ใช่ คือเขาบอกว่าเขาชอบผลงานตอนนั้นของพวกเธอมาก นี่แล้วเขาก็บอกว่านี่จ้ะให้เข้าไปรับบีฟวันจันทร์ค่ะ เรื่องเรียนเชิญเข้าร่วมรับฟังบีฟสำหรับงานโครงการโฆษณาสถานโอ้
อ่านให้หน่อย ตามที่บริษัท Ford ประเทศไทยมีความประสงค์ในการทำโครงการโฆษณาสถานีชาร์จรถไฟฟ้านั้น Ford จึงมีความยินดีที่จะเรียนเชิญบริษัทของท่าน เข้าร่วมรับฟัง Pitching Brief ในวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนนี้ เฮ้ย โอ้ my god เร็วแรงทะลุนรกเวอร์อุ้ย ลดนะ รถมากแอร์ทำไมมันเลิศขนาดนี้อ่ะ ทำงานสิ เตรียมตัวค่ะ คุณพัดคะเป็นอะไร จะเครียดอะไรขนาดนั้นคะ สายหน้าตลอด แอบเห็นคุณเจ๋งแบบเวฟเหมือนเดินมา ว้ายยายแนนไม่เข้าคิดดูไม่ได้เจอตั้งนานถูกมาทำอะไรคะเนี่ย สวยขึ้นมาถูกฮะ ถูกเหรอ ปีไม่ได้คุย ต กั อน น นี้ เลย ห้องประชุมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญเข้าห้องประชุมได้เลยนะคะ ไปพัด ไปเร็ว Despite that it's high and above or luxurious, I need Forge to be user-friendly. It needs to be easy to access because at the end of the day, Forge is about electric car users.ไม่เจอนาน จริ มาก ง เลยดีๆมาเจออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย สรุปคือฟอร์ดฉีกสัญญาพาร์ทเนอร์ของเจียนกรุ๊ปแล้วก็จ้างเอเจนซี่อินเฮ้าส์ของเจียนกรุ๊ปมาพิชชิ่งอะนะ งงปะล่ะ งง นี่ก็งง แต่ว่าก็ไม่รู้หรอกผู้ใหญ่เขาดีลกันยังไงอ่ะเขาให้ฉันมาฉันก็ต้องมา อย่าบอกนะคะว่าผู้ใหญ่ที่ว่านี่คือคุณเจ๋ง โนค่ะ คุณเจ๋งก็โดนสั่งมาอีกทีเหมือนกัน เล่นอะไรกันวะงงไปหมดแล้วเนี่ย งงเนาะ เฮ้ย ว่าแต่ยายพัดอยู่ไหนอ่ะ คิดถึงมากเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ทักเลยตึงคือหายาว โอ้ยประชุมเสร็จก็นู่นเลยค่ะ เข้าซ่วม พัดอยู่ในห้องน้ำเหรอ โอ้ อ้าว อย่าบอกนะว่า อืมเดี๋ยวไปไหน ไหนๆเขาเจอกันแล้วก็ให้เขาคุยกันไหมล่ะเผื่ออะไรๆจะดีขึ้นไม่ต้องไป ฉันว่าไม่ค่ะ อยู่นี่ เอ้า เป็นไงบ้างครับพัดผม อีพาเสร็จหรือยัง อุ้ยคุณเจ๋ง คือเดี๋ยวโชดขอยืมตัวยายพัดหน่อยนะครับ พอดีมีงานด่วนนะคะยายพัดไปเร็ว โอ้ยตายคำเครียดทำใจเถอะค่ะยายพัดอยู่วงการเดียวกันน่ะ ยังไงมันต้องโคจรมาเจอกันบ้างแหละ มันบังเอิญไปนิดนึงป่ะเจ๊บังเอิญพิชงานเดียวกัน แล้วก็บังเอิญมาเจอในห้องน้ำอีกอะ แล้วไงคะ หล่อนคิดว่าคุณเจ๋งเขาจัดฉากเหรอ มันจะเกินไปหรือเปล่า ก็มัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อีเต้มาทำอะไรอ่ะ แต่ได้ยินไหม ได้ยินปะ ก็ได้ยินเลยเจ๊พี่ฝากคุยกับพัทให้หน่อยนะ ว่า
คนนั้นเขาอะไรกันนะ แล้วนี่พี่เต้มาทำอะไรอ่ะเจ๊ คือนางให้เราทำแอดออนไลน์โปรโมทโปรเจกต์คาราโอเกะไนท์ที่เพลินโอลิเวอร์ให้ แบบนี้มันไม่ใช่บังเอิญหรอปะทุกอย่างแม่งประจวบเหมาะไปหมดเลยอ่ะ เอ้าอีโมโหเฉยใจเย็นค่ะหล่อนจะรู้ได้ไงคุณเจ๋งเขารู้ว่าฟอร์ดเรียกเราไปพิชชิ่งด้วย เดี๋ยว นี่คุณเจ๋งเป็นพิชชิ่งด้วยเหรอเนี่ย เออดิแต่ว่ามันไม่เกี่ยวปะฉันว่าอีนาเดียอะไรเนี่ยมันก็แค่อยากได้คนที่เคยทำงานด้วยเขาจะได้เรียกกลับทำงานอีก เออ แต่อีพี่เต้ก็บอกนะ ว่าโปรเจกต์เนี้ยคุณเจ๋งให้นางเป็นคนดู แล้วนางก็เป็นคนเลือกเฮาส์เราเองด้วยซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณเจ๋งเลย แต่นางก็ยังให้กูมาถามมึงว่ามึงอะโอเคหรือเปล่า ถ้ามึงไม่โอเคก็ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ว่าอะไร เจ๊คิดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอที่คุณเจ๋งจะไม่เกี่ยว ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะก็งานนี้อ่ะพัดนี่แหละเป็นคนที่เสนอให้คุณเจ๋งไปทำเองอ่ะ เออ อีพัทอีพัท โอ้โหเล่นใหญ่มาก มึง กูต้องแคนเซิลพี่เต้ปะวะ เพิ่งว่านางไหว ถ้าจะไปญี่ปุ่นเหรอ ปัญหาลูกคนรวย เมโลดราม่า ใช้ชีวิตตามที่พ่อแม่ปูทางไว้ให้ ไม่มีอิสระเสรีจ้าก็บอกเฮียแล้วไง ว่าให้ลาออกไปตั้งแต่ปีที่แล้วอะไหนๆเฮียก็ไม่อยากสืบทอดกิจการอะไรอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นแผนกมันยังไม่เข้าที่เข้าทางอ่ะมึงให้กูทิ้งทุกอย่างไปได้ไงอ่ะจ๊าบ นันจ้าเข้าใจ แต่เฮียก็ยอมบ้าเองตลอดอะตั้งแต่สมัยเรียนแล้วไม่ใช่เหรอแล้วเฮียก็ดันทำออกมาได้ดีซะด้วย ก็ไม่แปลกอะที่เขาจะคาดหวังบ้าเขาก็อยากเห็นว่าเฮียเดินตามทางที่เขาวาดไว้มันก็ดีอะ กูรู้ จะว่าไป ก เนี่ย ดดันเนาะ มันก็เหมือนตอนนั้นเลยเนาะ เข้าใจด้วย เมื่อก่อน ที่เฮียพยายามปูทางให้พัดอะ ทางที่ตัวคนรับไม่อยากได้ แล้วนี่บอกเจนเขาไปหรือยังอะว่าจะไปหาเขาอะไม่ใช่เป็นสตอกเกอร์เขาอะโดนจับขึ้นมากูไม่ไปช่วยนะ โอ้ยบอกไปแล้ว เจรู้แล้ว เจนไม่เหมือนพัดนะที่บอกเลิกไปแล้วอะจะหายไปเลยอะเนี่ยจ้าต้องนั่งเก็บของส่งให้อีกเนี่ยอะไรมันจริงนี่เอานะถือซะว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกัน ดีตรงไหนของมึง ก็ที่เขาตึงใส่ไง แสดงว่าเขายังรู้สึกกับเฮียอยู่นะ นี่เฮียยังมีหวังนะเนี่ย แม่ ไม่ ยิ้ ใช่ ม เขา ขึ้นมาเลย เกลียดเฮียไปแล้วเหรอ โอ้เกลียดอะไรครับ เฮียคิดไปเองหรือเปล่าไหนๆเนี่ย โลกก็เหวี่ยงให้มาเจอกันแล้วอะเฮียไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเลยหรือไง ไปเล่าเฮียต้องไปส่งจามนะ ไปไม่ทัน This will increase the Forge popularity and definitely create a great image on Forge. I like it, but will this
be in our budget? Don't worry, I'm confident that this will be within our budget range because we can control our location budget. Every event takes places in the same area, and each of our stories is only 3 minutes long per episode. So within a day, we can shoot all 3 stories together. That sounds really nice. Can I suggest something? Yeah, I think since we got so many influencers, we can use the trend, like something trendy right now on the market, to push Forge even more because we would like Forge to be known more. What do you think? of course. Thank you very much for your advice. You're welcome. I'm actually really impressed with this presentation. I love it very much and I'm very happy that we get to work together again. Thank you. I'm glad to. เลิศมากค่ะทุกคน เมื่อกี้คุณนาดีได้อึ้งไปเลย ดีเนาะ ดีมาก เจ๋เก่งสุด หล่อนเตรียมตัวมาดีมากค่ะ ตึงโอ้สงสัยคุณเจ๋งอะนั่งหงอยตลอดเวลา ๆเดี๋ยวเจไปรอที่รถก่อนได้ไหม เดี๋ยวพัดขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เป็นยังไงบ้างครับ บังเอิญอีกแล้วนะครับ ไม่ได้บังเอิญหรอกครับ ผมตั้งใจจะมาเจอพัดมีเรื่องอยากจะคุยด้วยครับ อ๋อ เรื่องคาราโอเกะไหนล่ะครับ เราเกตไหนนี่เต้ให้พัดเป็นคนทำเหรอครับ จริงๆไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับ ผ่านมาตั้ง2 ปีแล้ว จริงๆยังเหมือนเดิมเลย พัดผมว่าพัดเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ เรื่องนั้นผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะ คิดเองเองแล้วพาร์ท ถ้าพัดไม่รับงานนี้ คุณเจ๋งจะหาว่าพัดเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานหรือเปล่า พัดฟังผมก่อนสิครับ ถ้าผมรู้ว่าพัดไม่ชอบอ่ะ แล้วผมจะทำแบบนั้นทำไม ไม่รู้สิ มันเป็นสิ่งที่คุณเจ๋งถนัดไม่ใช่หรอ หาเหตุผลมากมาย ให้พัดทำในสิ่งที่คุณเจ๋งต้องการ พัด สงสารน่ะไม่เข้าใจผิดอีกถึงว่าคุณเจ๋งเนี่ยชอบคอนโทรลเขาอยู่ มึงบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยมึงให้กูดูแลไม่ใช่เหรอ ทำไมมึงไม่ปรึกษากูก่อนเลยวะ มึงก็รู้ว่ามึงกับกูอ่ะเป็นหุ้นส่วนกัน แล้วถ้ากูปรึกษามึงเนี่ย น้องพัดเขาจะได้ทำโปรเจกต์นี้ป่ะ นี่ไง ก็ไม่ไงเดี๋ยวมึงบอกว่ามึงไว้ใจกูไง แต่มันคนละเรื่องกันเต้ มึงก็รู้ว่ากูกับพัดอะเคยเป็นแฟนกัน มึงคิดอะไรอยู่ มึงอยากให้กูกับพัดมาเจอกันเหรอ คือแล้วไงวะ แล้วมึงคิดว่าถ้าเกิดกูเนี่ย เอาคนอื่นมาทำโปรเจกต์เนี้ยมันถูกต้องแล้วเหรอวะ มึงเป็นคนบอกกูเองไม่ใช่เหรอว่าโปรเจกต์เนี้ยไอเดียเนี้ยน้องพัดเขาเป็นคนเสนอมา โอเคมันอาจจะไม่ได้ดูแบบแปลกใหม่อะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดโปรเจกต์เนี้ยมันออกมาแล้วน้องพัดเขาเห็นน่ะมึงคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงวะ แต่มึงไม่เข้าใจว่ะเต้คือตอนนี้พัดเขาไม่เชื่ออะไรกูแล้วอ่ะเขาคิดว่ากูอยู่เบื้องหลังทุกอย่างอ่ะ โอเค กูยอมรับว่ากูผิดเองที่กูไม่ได้บอกมึง กูขอโทษแล้วกันที่ทำให้มึงกับน้องพัดเนี่ยต้องมีปัญหากัน แต่มึงเองอ่ะก็ผิดเหมือนกัน มึงไม่ได้บอกอะไรเขาเลยตั้งแต่แรกนะเว้ย แล้วตอนเนี้ยคือกูพยายามแบบทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกอยู่
โชติเขาเล่าให้ป้าฟังหมดแล้วนะ มันเหมือนความรู้สึกเก่าๆมันย้อนกลับมาหมดเลยอะตอนนี้พัดก็ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงอะทำไมคุณเจ๋งเขาต้องทำแบบนี้ด้วยอะ แล้วทำไมพัดถึงคิดว่าคุณเจ๋งเป็นคนทำอะลูกป้ารู้นะว่าพัดยังเจ็บกับสิ่งที่คุณเจ๋งเขาทำเอาไว้อะแต่ถ้าเกิดสิ่งที่คุณเจ๋งแล้วก็เต้เขาพูดว่าเป็นความจริงขึ้นมา มันจะไม่ดูงี่เง่าไปหน่อยเหรอ แต่คุณเจ๋งเขาก็ทำเคอร์เกตนะจริงๆไงป้า เจ๋งเองก็เขาก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนะลูก แล้วป้าก็คิดว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะทำให้พัดเจ็บ คนเราอ่ะ มันมีวิธีการจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่เหมือนกันนะ โอเคไหม ดีขึ้นไหม พวกมึงเห็นพี่หญิงคนสวยของพวกมึงยังคะติดเทรนด์ Twitter ค่ะตอนนี้ ทำไมนางทำอะไร นางโดนแบบชาวทวิตเชียนสาบเหรอฮะ ไม่ใช่ อันนี้อะไรวะนี่อันนี้เลย เขียนนิยาย ว้าไงล่ะ ในที่สุดพี่หญิงก็หาทางของเขาเจอเนาะ ก็ว่าอีดอกทำไมอยู่ดีถึงจะลาออก ตอนแรกก็นึกว่าจะทำงานอยู่เขียนกรุ๊ปจนเกษียณแก่ตายพร้อมตึกไปเลยค่ะ จริง ที่ไหนได้ไปเขียนนิยายวาย แต่อะไรที่เกี่ยวกับวายนี่ก็คือดังหมดเลยนะ จริงค่ะ สุด พี่โชติพี่แอะพันมีอะไรจะบอกอะ ๆว่ามาค่ะ คือ เดี๋ยวโทรศัพท์ ฟังเรื่องนี้ก่อนค่ะ อ๋อฟอร์ดโทรมาค่ะเอาเรื่องนี้ก่อน สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะบัคเคอรี่เฮาส์ค่ะ ค่ะ มีอะไรอ่ะ บอกเจ๊ก่อนได้ปะ ชอบเขาอยากรู้ พัดตัดสินใจแล้วนะ พัดจะรับงานพี่เต้อะ อีพาร์ทหลอดแน่ใจนะคะ เอาดีๆนะคะอีดอกไม่ใช่ไปทะเลาะกันกลางกองมันไม่เลิศ เสียชื่อบริษัทบ็อกเคอรี่เฮาส์นะคะ ทะเลาะอะไรอะพัดไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย หรอ พัดควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ตั้งนานแล้ว ค่ะ งานฟอร์ดเราได้แล้วค่ะนี่ได้เพราะเสื้อมึงเลยนะ ไปทำบุญมาใช่ไหม อีสัตว์แฟชั่น ระบายเยอะกว่าแม่กูอีกกูงงยี่ต้องใจลองค่ะเร็วๆได้แล้วได้แล้วบ็อกเคอรี่เฮาส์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 ทำงาน ก็โอเคนะสำหรับการใช้สมาร์ทโฟนถ่าย มันก็ดูแบบสื่อความหมายได้ดีโอกาสพิเศษ คืนพิเศษ คนพิเศษพี่ว่าแท็กไลน์เนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้จัดกิจกรรมทุกวันอยู่แล้ว เราจัดสัปดาห์ละครั้งแล้วก็ต้องจองก่อนล่วงหน้าด้วย แต่พี่ว่ามันต้องเพิ่มอีกนิดนึงมันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ อาจจะต้องมีปรับนิดนึงดูให้มันเฟรนลี่มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับได้เลยครับ ที่เหลือก็โอเคแล้วแหละครับแต่ว่าพี่สงสัยอย่างหนึ่งทำไมเราถึงแนะนำน้องพุทธมา คือพี่โอเคนะ
พี่เลิฟเลย แต่ว่าพี่กังวลเรื่องบัดเจ็ตไงได้ข่าวว่าน้องเขากำลังจะโกอินเตอร์ใช่ป่ะ คือพุทธเขามีเพลงเป็นของตัวเองค่ะพี่เต้แล้วแอะกับพัทเนี่ยก็มองว่ามันเหมาะสมที่สุด ส่วนในเรื่องของเรทราคาเนี่ยทางบล็อกโคลี่ของเราสามารถต่อรองได้ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยดีลเลย งานนี้พี่เต้เลือกเอาพัดเองจริง ๆ ใช่ไหมฮะ จริงดิ ต้องจริงอยู่แล้ว เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยพัทเป็นคนรู้เยอะที่สุดละถ้าพี่ไปเลือกคนอื่นมาเนี่ย พี่คงรู้สึกแย่ เพราะว่าคนต้นเรื่องเนี่ยก็คือพัทใช่ไหมล่ะ งั้นพัดขอไปคุยกับคุณเจ๋งเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ที่พัดพิชชิ่งโปรเจกต์ฟอร์ดได้ครับ อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่วันนั้นผมพูดไม่ดี กับคุณเจ๋ง ผมเข้าใจผิดไปเองครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเข้าใจว่าทำไมพัดถึงคิดแบบนั้น แล้ววันนั้นที่คุณเจ๋งบอกมีเรื่องจะคุยกับพัด อ๋อ ก็เรื่องคาราโอเกะไนท์เนี่ยแหละครับ ผมแค่ไม่คิดว่าเต้จะชิงบอกพัดไปก่อนแล้ว เก่งครับ ช่วยตรงนี้หน่อยครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ เอาไว้คุยกันนะ เจ๋ง ไปบล็อกเขาไว้ด้วย โอ้โห รีบใช่นะรีบใช่นะรีบใช่นะ เก็บทรงก่อนเก็บทรงก่อน ให้เขาทักมาก่อนเขาคนปลดบล็อกเรา ใครจะพิมพ์ก่อนเดี๋ยวล่ะฉันลุ้นอยู่เนี่ย
งต้อง up to you ตอนนี้ที่ร้านเถิดโอลิเวอร์มีคาราโอเกะไนท์แล้วนะครับ อย่าลืมมาร้องคาราโอเกะกันเยอะๆนะครับอุ้ยฉันละเอ็นดูยายพูดร้องเองเต้นเอง เป็นทุกอย่างให้พวกกูแล้วเนี่ย เหนื่อยหน่อยนะคะ คุณพูด ผ่านเลยครับพี่เต้ ผ่านครับ ดีเลย ขอบคุณครับ คุณพูดต้องรีบไปไหนปะครับ เดี๋ยวอยู่ทานข้าวด้วยกันก่อน อ๋อ ได้ครับ นี่ มีอะไรให้ดูรักไหม น่ารักอ่ะ เอาจริงๆนะ หน้าเหมือนไอ้จ้าเหมือนกันนะ ใช่ไหมนี่ถ้าไม่บอกเดี๋ยวก็รู้พี่จามแล้วเนี่ย หรือว่า อย่าแม้แต่จะคิดนะคะ ลูกกูแค่ชอบแบบนี้สะดวกแบบนี้ แล้วก็บังเอิญเหมือนจ้าเฉยๆค่ะ โอ้ยกูก็แค่เซลเล่นที่บ้านมึงจะจริงจังเลยขนาดนั้นวะ นี่คือเมนูพิเศษของทางร้าน นักเก็ตกุ้งครับ นักเก็ตกุ้ง พัดไม่ชอบกินนักเก็ตกุ้งเหรอครับ พัดไม่ชอบนักเก็ตกุ้งของคุณเจ๋งนะครับ แต่ว่ามันมีเซลล์รี่อะครับ พัดไม่ค่อยชอบกินเซลล์รี่ครับ เอาไว้ถ้าเกิดผมมีโอกาสคราวหน้า ผมขอแก้ตัวนะครับ ชอบที่พี่โชดแบบว่าสังเกตอาการพี่อย่างเงี้ย ไอ้พาร์ทแล้วกับคุณเจ๋งเนี่ยเป็นไงบ้างอะมีอะไรคืบหน้าปะ คือตอนไปพรีเซนต์งานให้พี่เต้ พวกเราก็ได้คุยกันนิดหน่อยครับ แล้วยังไงต่อจ๊ะ พอกลับไปพัดก็ปลดบล็อกคุณเจ๋ง แต่ว่าเขาก็ไม่ทักพัดมา แล้วทำไมหล่อนไม่ทักไปล่ะ นี่กดบล็อกเขาอะ บล็อกเขาไปตั้ง2 ปีกว่า เขาจะรู้ได้ไงคะว่ามันอันบล็อกเขาแล้วอะ ถูกต้อง พันไม่กล้า มันรู้สึกแปลกๆอะยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ2 ปีเลยเหรอ ใช่ค่ะ เลิกปุ๊บ บล็อกปั๊บ โอ้ต่อให้เขารู้อ่ะเขาอาจจะไม่กล้าทักหล่อนมาก็ได้ป้าก็เหมือนที่หล่อนไม่กล้าทักเขาอ่ะ เดี๋ยวพัดมานะ พัดอีพุทธว่ามึงดูน้องหน่อยปะ พี่ว่าเรื่องมันคล้ายๆกับเรื่องของเราตอนนู้นเลยเนาะ ไม่เหมือน คือเหตุผลมันคนละอย่างเลยนะพี่พุทธกับคุณเจ๋ง พัดบอกเลิกเขาก่อนนะ ไม่ได้อยู่ๆก็หายไปแบบพี่พุทธไง แต่ว่ามันไม่คิดหรอกว่าความรู้สึกพัดกับคุณเจ๋งเขามันไม่เคลียร์ แต่ถ้ามันเคลียร์กันแล้วมันอาจจะเจ็บกว่าเดิมก็ได้นะ แล้วพัดไม่คิดว่าถ้ามันไม่เคลียร์มันไม่เจ็บเหรอ เหมือนกับตอนนั้นแหละ พอพี่เข้าใจตัวเองแล้วพี่พร้อมจะกลับมาหาพัดอะพัดก็บล็อกพี่อะแล้วพอพี่มีโอกาสพี่ก็เลยตามเตอพัดไม่หยุดไง เราพัดต้องทำยังไงอะ
มันผ่านมานานขนาดนี้แล้วอ่ะพี่พุทธถ้าพัดยังแคร์เขาอยู่ ยังรู้สึกกับเขาอยู่ พัดลองไปเคลียร์เขาดูไหมพี่ว่ามันยังไม่สายหรอก อ้าวเยพัดอ่ะ อยู่ข้างนอกอ่ะ อย่างนี้ช้าตลอด นั่นไง มาแล้วค่ะ มันตัวดีเหรอ ดูทำท่าทำทาง เป็นไรจ๊ะ อารมณ์สุนทรี โอเคล่ะได้ไหมเธอบอกกับฉัน เธอก็ร้องให้ฉันเหมือนกับเธอขอกัน ฉันก็ให้เธอได้อยู่แล้ว เมื่อเธอไม่เหลือใจได้โปรดอย่าถามกันว่าฉันร้องไห้ใช่ไหม ฉันแค่มองขึ้นฟ้าต่างหากไม่ได้มีน้ำตารองนะไม่ต้องห่วงฉันถ้าเธอไม่มีใจปล่อยมือจากฉันถ้าเธอพร้อมจะไปฉันไม่ได้ร้องไห้แค่มองขึ้นฟ้าเดียวได้เท่านั้นเอง ถ้าเกิดผมจัดจริงๆอ่ะพาต้องขึ้นไปร้องเพลงหนึ่งนะ ได้เลย คนหนีหมดร้านแน่ แต่ผมยังอยู่นะ เจ็บกว่าคำว่าไม่รักคือรักที่เป็นไปไม่ได้ให้ฉันรักเธอมากสักเท่าไรสักเท่าไรก็คงได้แค่นั้น ตามเขาไปสิคะไปเลยพัดมายืนรออะไร พัด เร็วๆตามไป เจ๋ง ขอบคุณนะครับ ที่ตามสัญญา แล้วคุณเจ๋งจะหนีพัดทำไมอ่ะ ผมขอโทษ ผมทนไม่ไหวอ่ะ พันมีอะไรเหรอครับ พันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณเจ๋งเยอะเลย พันอยากขอโทษคุณเจ๋ง ขอโทษอะไรครับ ผมตั้งหากยังต้องขอโทษพัน เฮ้ย พันต้องขอโทษคุณเจ๋ง ที่ตอนนั้นพันหายไปจากชีวิตของคุณเจ๋ง แต่ตอนนั้น พัดก็คิดว่าเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหม ครับ ตอนนั้นพันงี่เง่าเองครับ พันไม่น่าตัดสินใจแบบนั้นเลย ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ ตอนนั้นผมก็ทำไม่ดีจริงๆแหละ ก็ไม่แปลกหรอกครับ ที่พัดจะเกลียดผมอะ ไม่พันไม่ได้เกลียดพันไม่เคยเกลียดคุณเจ๋งเลยทำไมคุณเจ๋งคิดว่าพัดเกลียดคุณเจ๋งอะครับ ก็
ผมทำลายความรู้สึกของพัดไง เปล่าครับ ตอนนั้นพัดแค่โกรธว่าทำไมคุณเจ๋งถึงทำกับพัดแบบนั้นพัดก็เลยเดินออกมาเองเลย แต่ตอนนี้พัดรู้แล้วครับว่าพัดคิดผิด ยังไงผมก็ขอโทษนะครับ ไม่ต้องขอโทษแล้วผมไม่ได้โกรธแล้ว อีกอย่างเราก็เจ็บกันทั้งคู่ไม่ใช่เหรอครับ ครับ พันไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเราจบแบบนี้นะครับ มันจะเป็นไปได้ไหมอะถ้าเราสองคนจะมาเรียนรู้กันใหม่ผมมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึง รอคำนี้อยู่เลย แต่ผมกลัวพัด ผมกลัวว่าผมจะทำให้พัดเจ็บอีกอะ พัดก็กลัวจะทำตัวงี่เง่าใส่คนเจ๋งเองเหมือนกัน แต่เพราะอย่างนั้นไงเราถึงต้องให้โอกาสกันอีกครั้งเลยครับ โอกาส เราพัดยังชอบผมอยู่ไหมนะ ผมว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอันอื่นไหมครับ พัดเมาแล้ว มันไม่ได้เมา ผมไม่ได้เมา นี่ไง พัดเมาแล้ว แต่พัดกลับบ้านได้แล้วนะ เดี๋ยวป้าก็เป็นห่วงหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหาที่บ้านนะได้ไหมครับนะ ก็ได้ อยากคืนนี้เลย ถ้าพูดขนาดนั้นแล้วอ่ะ พัดกลับก่อนก็ได้ แต่สัญญานะ พรุ่งนี้จะมาหา ครับ ดูครับพ่อ สวัสดีครับ พัดอยู่บ้านไหมครับ มาตามนัด ทำไม จ้ะ แต่ยังไม่ตื่นเดี๋ยว ครับ เชิญครับ เอ้าพัดมาพอดีเลยคุณเจ๋งก็มาหา อ๋อฉันเป็นโฮมออฟฟิศเลยใช่ไหม นอนอยู่ที่นี่เลยเป็นออฟฟิศเป็นบ้าน ย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้าม บ้านเดิม ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อไปตีเทนนิสก่อนนะไปเจอกันครับ ครับ ผมต้องขอบคุณพัดมากๆเลยนะครับ ที่รับงานนี้ ครับ จริงๆ เนี่ยผมก็ได้ยินมาจากโชติแล้วว่าเขาจะออกมาเปิดบริษัทเอเจนซี่กับพัด ผมก็เลยแอบคิดว่าผมไม่น่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพัดแล้ว จนกระทั่งผมมีโอกาส โอกาสอะไรเหรอครับ พัดจำได้ใช่ไหมครับ พัดจำไม่ได้เลยครับ เมื่อคืนพัดเมามากเลยอะ งั้นเรามาทำตามที่ตกลงกันไว้ ดีไหมครับ ตกลงอะไรอ่ะ เธอไม่ลืมเธอลืมจริงๆเหรอ จำ เนี่ ไม่ ย ได้เลยอ่ะ เมื่อคืนพัดเมามากเลยไง อุ้ยแกล้งวะเนี่ย
วัสดีครับ ทำความรู้จักกันใหม่ น้องชื่ออะไรเหรอครับพอดีพี่อยากจะรู้จักนะครับ อะไรของคุณเจ๋งเนี่ย นี่น้องรู้จักชื่อพี่ได้ไงครับเนี่ย เราเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอครับ ก็ได้พัดเล่นด้วยก็ได้ พัด น้องชื่อพัด พี่ชื่อเจ๋งนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักกันอีกครั้งนะครับ ยินดีนะครับ แล้ว น้องมีแฟนแล้วหรือยังครับเนี่ยพอดีพี่อยากจะขอ ไม่ต้องพูดแล้วพี่เจ๋ง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะ ครับ step by step นะ ฉันจะดูสิว่าสเต็ปมาสเต็ปจริงหรือเปล่า อยากจะรู้นะ เป็นไงดีไหมครับ ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวให้ผมลองอีกรอบไหม ไม่ต้องแล้ว ลาออกเหรอ ผมจะลาออก แล้วก็จะคืนหุ้นทั้งหมดให้ป้า นี่กูทำอะไรให้มึงไม่พอใจป่ะเนี่ย ทำไมไม่มาคุยกันดี เปล่าครับ ผมไม่ได้อยากจะสืบทอดกิจการของบ้านเราอยู่แล้ว ผมมีความฝันของผม ๆ อยู่ๆจะมาทิ้งกันไป ว่างั้น มันไม่ได้อยู่ที่ความฝันอะไรหรอก มันอยู่ที่เด็กที่ชื่อพัดนั่นมากกว่า อุ้ยเขารู้ทุกอย่าง ถึงยังไงวันหนึ่งเนี่ย ผมก็ต้องลาออกอยู่ดีแหละครับ ไม่หลับด้วย พี่ลาออกจากที่เจียนกรุ๊ปแล้วนะ แล้วท่านประธานเขาโอเคไหมอ่ะ เขาก็ดูเหมือนโอเคนะ ซีมนะ แต่พี่ว่ามันง่ายไปอ่ะ พี่ว่าป้าเขาต้องมีแผนอะไรสักอย่างแน่เลย ไม่เป็นไรหรอกครับ งั้นเราก็แค่ต้องกอดกันให้แน่นกว่าเดิมนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy ตั้งแต่วันนั้นเนาะ Happy birthday birthday แม่พ่อแม่ Happy birthday to you นี่ปาบอกพี่เจ๋งเหรอว่าพัดชอบกินเค้กหมูกรอบอะ มีความสุขมากๆนะครับ น้องพัด ขอบคุณนะพี่เจ๋ง Make a wish ก่อนครับ โอเค Happy birthday ครับ ขอบคุณนะ ครับเซลฟี่กันดีกว่า มาบูมแมลงด้วยบูมแมลงด้วย โอเคครับ น่ากินมากเลยอะ มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ว
ไม่ต้องกังวลนะครับมาม้าพี่ใจดีพัดก็เคยเจอมาม้าพี่แล้วนี่จำไม่ได้เหรอ ชาใครครับเนี่ยพวกเราไม่ได้สั่งชามานี่ครับ แบบนี้แสดงว่ามาม้าพี่มาแล้วแหละสวัสดีครับมาม้าครับนั่งก่อนครับชามาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ ตอนนี้น้องพัดทำงานอะไรอยู่ล่ะลูก อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ ครับพัดเปิดเอเจนซี่เป็นของตัวเองครับ ตอนนี้ดูแลเรื่องกลยุทธ์ของแผนการตลาดอยู่ครับ ส่วนเรื่องอายุปลายตุลานี้ก็จะ26แล้วครับ ดีจังเลยนะ เป็นเจ้าของกิจการตั้งแต่อายุยังน้อยอยู่ ตอนนี้น้องพัดเขาดูแลโปรเจกต์ฟอร์ดอยู่ครับม้า เดี๋ยวม้าขอตัวก่อนนะ เจ๋งดูแลเพื่อนให้ดีๆนะลูก ครับเจอกันครับม้า สวัสดีครับ แค่นี้เหรอ ดูตัวแค่นี้เหรอ ยิ้มอะไรอ่ะไหนพี่บอกว่าม้าใจดีไง มาม้าเขาแค่ยังไม่คุ้นชินนะครับ แต่แบบนี้ถือว่าเฟรนลี่กับปกติของมาม้ามากนะ เอาไว้เดี๋ยวนัดกินข้าวกันอีก เดี๋ยวก็สนิทกันแล้ว อันนี้มันเกิดกันบ่อยเหลือเกิน มันเกิดกันถี่เหลือเกิน Happy birthday to you Happy birthday to you แล้วเมื่อกี้นะตอบมาว่าใช่ไหม Happy ปลายตุลานี้ birthday Happy ตุลานี้จะbirthday แสดงว่าเมื่อกี้คุณเจ๋งมา Happy Birthday ก่อนนะสิ birthday to you หาเรื่อง Make a Wish อธิษฐานก่อนเปล่าสิครับ อร่อยออก ไม่จริงอ่ะ จริง อร่อย พี่เจ๋งโกหก มันกินได้อยู่ อร่อยเลย มันก็แค่กินไม่อยู่เองอ่ะ อร่อยเลยอร่อยเลย มีเชื่อ จริงๆ อร่อยเลยครับ พี่เจ๋ง มันเลอะ ไม่เห็นเลอะเลย มันเลอะ ไม่เห็นเลอะเลยไม่เห็นเลอะเลยไม่เห็นเลอะเลย พี่เจ๋ง มันเลอะ ขอบคุณพัดมากนะครับ ที่ทำเค้กให้พี่อะ ปากเลอะหมดแล้วเนี่ย เหรอ เอาคืนไปเลย ไม่เอาแล้วไม่เอายอมแล้วถ่ายคอนเทนต์เหรอครับ ลงโค้ดเฟนได้ไหมอ่ะ จะดีเหรอครับ พี่อยากอวดแฟนอ่ะ นะนะ ไหนผมขอดูรูปก่อน ถ้าจะลงอ่ะโถ
อื่นไม่ได้เหรอ น่ารักออก โอ้โหรูปนี้ไม่หล่อเลย เฮ้ยทำไม น่ารัก ไม่เห็นน่ารักเลยลบ ทำไมอ่ะ ไม่หล่อรูปเนี้ย ได้น่ารักแล้ว เอา เจ๋งอย่าพึ่ง ทำไมอ่ะ พัดยังไม่ได้แปรงฟันเลย ไม่เห็นเป็นไรเลย ปากเหม็นนะหึ ไม่เห็นเหม็นเลย เหม็น ไม่เหม็น อย่าพึ่ง ทำไมอ่ะ เหม็น เหม็นเหรอ เหม็น ไม่เห็นเหม็นเลย น่ารักแบบน้องเล่นกัน กี่โมงแล้วครับเนี่ย เช้าแล้ว เดี๋ยวผมถอดเสื้อให้นะ ไม่สนใจแล้วตัดมงปังเหม็นอะไรแล้ว ตัดเหม็น กัดผมทำไมเนี่ย ไปอาบน้ำกันดีกว่า งานเงินก็ไม่ต้องทำละฟอร์ดเปิดโปรเจกต์อะไรน้องนิดพี่เจ๋งตื่นแล้วเหรอ สายมากแล้วนะครับ ขอนอนต่อได้ไหมอ่ะ ยังง่วงอยู่เลยอ่ะ พี่เจ๋ง ลุกได้แล้วครับ ไม่ หอมวิธีหอมวิธี เร็วตื่นได้แล้วครับลุกขึ้นมาเร็ว เป็นอะไรทำไมเบ้ปากครับ ก็พรุ่งนี้ต้องออกกองแล้วอ่ะ อยากพาพี่เจ๋งไปด้วยจัง พรุ่งนี้พี่ต้องเข้าร้านนะสิ เต้เขาไม่อยู่ด้วย ไม่เอาอ่ะ น่า เดี๋ยวพี่เลี้ยงหนม อยากกินอะไร เฉาก๊วยหรือชานมไข่มุก ทั้งคู่
โอเคดีล สัญญา สัญญา เลี้ยงง่ายอ่ะ กูแล้วนะ ครับสัญญาครับ เจ๋งยิ้มอะไรอ่ะ ถ้าไม่กินพักคอนะ ได้ครับพี่ให้หมดแก้วเลย โอ้พูดเล่นอ่ะ พี่เจ๋งอ่ะ จะให้พักทุกอย่างเลยเหรอ พันรู้ไหมว่าทุกครั้งที่พี่กินเฉาก๊วยอ่ะพี่คิดถึงวันนั้นตลอดเลยนะขอโทษนะครับให้ผมเฮ้ย ฉันพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ใจอยากพูดว่ารักสักทีฉันสั่งอย่างนั้นสั่งอย่างนี้สั่งให้รักฉันได้ก็ดีให้ค่อยๆรักคงทำไม่ได้มีแต่รักมากขึ้นทุกที คิดถึงทำไมอ่ะ หน้าอายจะตาย ไม่เห็นหน้าอายเลย first impression เลยนะ เนี่ย ยิ่งพูดมันยิ่งอายนะ พี่ว่าพัดเขินมากกว่า ไม่จริงอ่ะ จริง พี่เจ๋ง ใช่ไหม เปล่า พี่เจ๋ง เราไปดูโซนนู้นกันต่อไหม ไปครับ อยากค่อยๆรักแต่ไม่ทันตั้งตัวพอห้ามให้รักห้าม ก็คือมาเด็กกันในอินเดีย ในใจมันพูดทุกครั้งว่า only you รักเธอยังมีอยู่ทุกๆวัน ออกไม่ใช่อินเดียเนาะจบแบบนี้เหรอ ค้างคานะ มีสเปเชียลไหมเนี่ย จบแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ควรจบแบบนี้ นี่มันอะไร ไม่เข้าใจ ไม่เก็ตอ่ะโอเคเขาจบแบบนี้ก็จบแบบนี้ แต่คิดว่าเดี๋ยวต้องมีตอนพิเศษแน่เลยอ่ะ มันต้องมีสเปเชียล EP หรือต้องมีสเปเชียล อีพิโซดชัวร์1,000,000%หรือว่าต้องมีแบบเวอร์ชันภาพยนตร์ฉายในโรงนะ เพราะว่าเขาบอกว่าอนาคตอันใกล้ใช่ไหมที่จะมีบ้านด้วยกัน คิดว่าต้องมีตอนพิเศษแน่ๆเพราะดูทรงแล้วนี่มันแบบมันจบแบบปลายเปิดมากจนเกินไปอ่ะเราบอกว่าพ่อก็ยังไม่ได้เคลียร์นะครับผมปัญหาของคุณเจ๋งเนี่ยพ่อยังไม่ได้เคลียร์เลย แม่ก็เหมือนกับมาแวมๆว่ามันรู้ตกลงจะเอายังไงต่อไปนะจ๊าบกับเจนก็ไม่รู้ยังไงต่อไปเนาะไปหาเจนที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่อเนี่ยรวมถึงแบบความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อดูเหมือนกับตอนนี้มันเหมือนรุ่มๆดอนๆอยู่เนาะมันก็เหมือนกับแค่อีพาร์ทสุดท้ายก็คือแบบหวานกันเต็มที่เพราะกลับมาคืนดีกันแล้วแต่ก็ไม่ได้บอกเลยว่าความสัมพันธ์มันจะดำเนินไปแบบไหนนะฮะแต่ก็แค่รู้สึกว่าถ้าเป็นปลายเปิดก็คือก็คงความสัมพันธ์มันคงไปได้เรื่อยๆแหละ2คนตอนนี้จับมือกันแน่นแล้วก็คงจะจับมือกันแล้วก็เดินไปด้วยกันแม้ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามก็อาจจะเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นแต่มันก็เปิดเกินไปอยู่ดีนะฮะจนรู้สึกว่าเฮ้ยทั้งที่พ่อเอาแบบใบลาออกมาโยนทิ้งลงถังขยะหรือแม่ที่เดินเข้ามาแล้วก็แบบว่ายังไม่รู้คำตอบsay yes หรือ say no ของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือตกลงแบบไม่แน่ใจว่ามันจะไปยังไงกันแน่รวมถึงแบบมีการแบบ Happy Birthday ซึ่งมีความงงๆอยู่ว่าถือเค้กหมูกรอบมา Happy Birthday เสร็จแล้วก็มาบอกกับคุณแม่ว่าเดี๋ยวปลายเดือนจะถึงวันเกิดตกลงไม่ใช่วันเกิดนะก็เหมือนกับเป็นการอุปโลกขึ้นมาให้มัน make a wish หรือเปล่าอันเนี้ยคือมันมีหลายๆอย่างที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมแล้วรวมถึงตัวละครอื่นๆด้วยอย่างพี่โชตินู่นนี่นั่นคือรู้สึกแบบมันเปิดมากๆจนรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เห็นในเรื่องราวของคนอื่นแบบชัดๆเลยอะไรเงี้ยว่าแต่ละคนมีปลายทางหรือเส้นทางของตัวเองแบบไหนอะไรเงี้ยโดยเฉพาะจ๊าบกับเจนนี่คือแบบเหมือนโดนทิ้งร้างเลย EP นี้ออกมาแค่แบบกระจึงนึงอ่ะคือไม่ได้มีความคำตอบหรือมีอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านั้นเนี่ยแล้วก็ปล่อยลอยไปเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเขาต้องการทำซีรีส์ของเขาเองอีกเรื่องนึงก็ไม่แน่ใจแต่คือมันเปิดมากๆจนเกินไปสำหรับการเป็นตอนจบนะฮะค่อยๆรักเนาะคิดว่าทุกคนก็น่าจะมองเหมือนกันคือในเรื่องเขาบอกเนาะว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าและเวลาคือ luxury ใช่ไหมครับเวลาคือของมีค่าที่สุดอะไรเงี้ยที่คุณจะรักษาไว้แต่คุณใช้เวลา1 ชั่วโมงครึ่งกับการเล่าเรื่อง EP จบเนี่ย
มันน่าจะได้คุ้มค่ามากกว่านี้นิดนึงความรู้สึกคือชั่วโมงครึ่งมันนานมากๆแล้วแต่มันก็ยังจบด้วยการที่เป็นปลายเปิดอยู่ความรู้สึกคือมันน่าจะมีพื้นที่ให้ได้เล่าอะไรที่มันกระชับหรือได้เข้าใจอะไรมากกว่านี้นิดนึงแต่คือเวลาส่วนใหญ่ก็คือแต่ชอบนะในความละเอียดของเรื่องในการที่แบบว่าจะมีการพิชงานหนุนนี่นั่นกว่าจะได้2คนจะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะเจอแบบได้เจอกันงานฟอร์ดกลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งอะไรแบบนั้นก็ชอบความรู้สึกคือถ้าเราพูดถึงปลายเปิดตรงนี้เราคงอธิบายต่อไปไม่ได้หรอกว่าเรื่องจะเกิดยังไงคิดว่าเดี๋ยวคงจะมีมูฟวี่หรืออะไรมาตามอีกหลังจากนั้นอะไรเงี้ยแต่คงอธิบายว่าทำไม2คนนี้ถึงควรกลับมาคบกันละกันนะจริงๆ2คนนี้เขาเลิกกันโดยที่มันเป็นเหตุผลของการที่แค่โกรธมันไม่ใช่เหตุผลของการที่เรา2คนจะแบบเกลียดกันไปเลยแล้วไม่คบกันแล้วพอมันโกรธกันออกไปมันเหมือนคนเราทะเลาะกันนะครับผมแต่ความโกรธของพัดคือเลือกที่จะบล็อกเลยและเลือกที่จะเดินหนีเลยเราเข้าใจความสัมพันธ์แบบนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็เคยเจอแบบนี้มาก่อนคือเลือกที่จะบล็อกกันไปเลยและไม่คุยกันเลยอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเราไม่ได้โอกาสที่จะกลับมาคู่กันแบบนี้นะเพราะว่าเขา2คนจริงๆมันเหมือนมีเยื่อใยกันอยู่แล้วเขาก็รู้สึกดีต่อกันแล้วมันหาแค่จังหวะและเวลาที่เหมาะสมแล้วก็กลับมาคู่กันเหมือนเดิมต้องขอบคุณหลายๆคนในตัวละครนะไม่ว่าจะเป็นพี่โชติพี่แอร์หรือว่าจะเป็นตัวของพูดถ้า3คนเนี่ยไม่พูดกระตุ้นให้กับตัวพัดได้เข้าใจในมุมมองของตัวในความรักมากขึ้นหรือพ่ออะไรเงี้ยถ้าสมมติไม่มากระตุ้นพัดพัดก็อาจจะถ้าพัดอยู่คนเดียวพัดอาจจะไม่ได้มีความคิดแบบนี้แล้วพัดก็อาจจะปล่อยคุณเจ๋งไปอย่างนั้นแล้วก็ยังบล็อกคุณเจ๋งอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะเข้าใจคุณเจ๋งผิดแต่ต้องคือบางทีคนเรามันจะคู่กันนะครับผมมันไม่ใช่แค่จักรวาลเบี่ยง2คนแล้วมันกลับมาเจอกันใหม่มันต้องมีปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยว่าจะเป็นคนรอบข้างคนปัจจัยรอบๆด้านว่าที่เขาเข้าใจในตัวของพัดแล้วก็อธิบายได้ว่าพัดรู้สึกยังไงแล้วก็คิดว่าพัดเลือกถูกหรือเปล่าอย่างพุทธเนี่ยรู้สึกว่าระหว่างที่คุณแบบเลือกที่จะหนีออกจากเขามาหรือเลือกที่จะแบบไม่เคลียร์กันให้มันชัดๆอย่างเงี้ยกับการที่มันไม่เคลียร์แบบกับการที่ปล่อยเอาไว้แล้วไม่เคลียร์เลยมันเจ็บพอกันหรือเปล่าถ้ามันเจ็บพอกันคุณสู้ไปเคลียร์ดีกว่าไหมถ้ามันจะเจ็บมากขึ้นเราชอบเหตุผลของพุทธนะความรู้สึกคือบางครั้งบางทีคนเรามันก็เลือกที่จะหายไปเลยหลบหน้าหายไปเลยอิกนอร์ไปเลยเราเคยเจอเหมือนกันหลบหน้ากันไปเลยเป็นปีๆนะครับผมแล้วก็ค้างคากันอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้เคลียร์ความรู้สึกกันไม่ได้คุยกันแล้วถามว่าพอไม่ได้เคลียร์กันมันรู้สึกแย่ไหมมันแย่นะครับผมแย่ตอนที่ว่าถึงตอนระหว่างทางที่เราจัดการกับอารมณ์มันก็มีความขุ่นมัวอยู่ในใจแล้วแต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างมันเหมือนจะดีขึ้นนั่นแหละแต่พอได้กลับมาเจอกันอีกครั้งมันเหมือนทุกอย่างมันตึงขึ้นเหมือนเดิมมันคุยกันไม่ได้แล้วมันหันมามองหน้ากันไม่ติดแล้วทั้งที่จริงแล้วถ้าเราเคลียร์กันเปิดใจกันคุยให้มันจบไปแล้วก็บอกว่าตอนนี้เป็นอะไรกันหรือว่าตอนนี้คิดยังไงเราว่าการกลับมาเจอกันอาจจะให้เรากลับมาคุยกันได้ง่ายกว่าเดิมก็ได้เพราะการที่มันค้างคาอยู่แบบนั้นมันก็ไม่ได้ค้างคากับไม่ค้างคาไม่ต่างกันเลยนะครับผมเพราะไม่ค้างคาก็ไม่กล้าคุยอยู่ดีถึงให้ค้างคาก็ไม่กล้าคุยอยู่ดีเพราะว่าถึงไม่ค้างคาใช่ปะเราก็จบกันไปแล้วก็คือแยกกันไปเลยเนาะก็อาจจะไม่คุยกันอีกแล้วแต่ถึงไม่ค้างคาคุณก็ไม่กล้าเข้าไปคุยกันอยู่ดีสรุปมันไม่แตกต่างกันในมุมของพุทธเนาะเพราะพุทธก็เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนพุทธก็เลยเข้าใจดีนะฮะหรือพี่แอ๊กกับพี่โชติอย่างเงี้ยก็คือคอยแนะนำว่าจริงๆแล้วความรู้สึกของเธอคืออะไรเธอรู้สึกแบบไหนและเธอควรคิดแบบไหนหรือคอยจะพูดว่าจริงๆแล้วคุณเจ๋งไม่ได้มองแบบนั้นหรอกเขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกเพื่อจะให้ตัวของพัดมองในอีกมุมหนึ่งบ้างเข้าใจบ้างว่าจริงๆตัวเองรู้สึกอะไรตอนนี้แล้วก็กำลังเข้าใจคุณเจ๋งผิดอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งถ้าไม่มีคนปัจจัยแวดล้อมแบบเนี้ยมันยากมากที่คนเราจะมากลับมาเจอกันแล้วเข้าใจหรือเคลียร์กันนะฮะแล้วก็บางครั้งเข้าใจแบบนี้มากๆเพราะว่าบางทีเราเคยเจอความสัมพันธ์แบบนี้แล้วมันไม่มีใครมาช่วยพูดเรารอบๆแบบนี้หรอกเรารอความหวังอะไรบางอย่างเพื่อคิดว่าจะมีคนรอบๆข้างเขาพูดให้เขาได้คิดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีภาวะที่พอมาเจอกันยังตึงใส่กันไม่ได้คุยกันไม่ได้รู้จะคุยกันยังไงไม่รู้จะเข้าหากันยังไงแม้เราจะเปิดคุยก่อนแต่อีกคนนึงก็เหมือนจะวิ่งหนีตลอดเวลาทั้งนี้จริงๆเราก็รับสัมผัสได้ว่าลึกๆเขาก็อยากจะคุยแหละแต่เขาก็เลือกที่จะหนีไปก่อนมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ครับความรู้สึกคือบางทีมันก็ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นกับตัวเราหรือตัวเองเนาะบางทีมันก็ต้องมีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆหรือคนอื่นๆมาคอยช่วยสนับสนุนด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าคู่เนี่ยเขาก็เป็นคู่กันแหละครับเพราะถ้าคนเป็นคู่กันจริงๆมันคงไม่แคล้วกันเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจักรวาลก็จะเวียนมาเจอกันแล้วก็จักรวาลก็จะช่วยให้คนอื่นๆมาคอยหนุนนำหรือซัพพอร์ตเขาให้เขากลับมาเจอกันได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วพอกลับมาเจอกันสุดท้ายได้เคลียร์ใจกันได้เข้าใจกันก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมามันรู้สึกแย่มากเลยที่ผ่านมายังคิดถึงยังรักอยู่ไม่ได้เกลียดกันเลยนะแต่แค่โกรธตอนนั้นเฉยๆแต่ก็เลือกผิดวิธีในการที่จะบล็อกคุณไปอะไรเงี้ยสุดท้ายตอนนี้ก็เลือกที่จะอันบล็อกแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่มันความรู้สึกคือมันก็เป็นโมเมนต์ที่บางทีบางครั้งครับความสัมพันธ์มันไม่รู้หรอกครับว่าจุดหมายปลายทางมันคือตรงไหนเนาะบางทีมันอาจจะดีวันนี้ไปถึงดีไปตลอดเลยก็ได้หรือจริงๆมันอาจจะดีแค่ช่วงเวลานี้แล้วมันก็หายกันไปแล้วมันก็ต้องรอเวลาปี2ปีค่อยกลับมาเจอกันใหม่หรือบางครั้งมันอาจเป็นช่วงเวลาที่ตอนที่มาเจอกันเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมไม่ได้หมายถึงว่าต่างคนต่างมีใครนะหมายความว่ามันเป็นไทมิ่งที่คนนึงกำลังมีความฝันที่จะทำบางอย่างอยู่อีกคนนึงกำลังพร้อมที่จะมีใครต่างคนต่าง
กลายว่าไอ้คนหนึ่งไม่พร้อมที่จะมีใครคนหนึ่งพร้อมนะสุดท้ายมันก็ไม่จูนติดกันนะแต่ความรู้สึกดีๆมันจะมีให้กันอยู่มากๆเลยแล้ววันนั้นก็เลือกที่จะตัดสินใจแยกย้ายกันไปคนที่พร้อมที่มีความรักก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อไปก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าเราอาจจะรอเขาไม่ได้และตัวเขาเองก็ไม่ให้โอกาสหรือให้ความหวังให้เรารอต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปสุดท้ายปีต่อมา2ปีต่อมา3ปีต่อมาจักรวาลอาจจะเหวี่ยงให้เรากลับมาเจอกันใหม่ก็ได้และอาจจะเป็นวันที่คนที่วันนั้นไม่พร้อมมาพร้อมแล้วคนนี้วันนั้นอาจจะยังไม่มีใครก็ได้สุดท้ายความพร้อมอาจจะมาเจอกันตอนนั้นก็ได้แล้วเราไม่รู้เลยว่ามันจะพร้อมเมื่อไหร่มันจะได้กลับมาเจอกันอีกไหมเพราะฉะนั้นการที่เราไม่รู้อะครับว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดในเมื่อเรายังมีโอกาสอยู่ถ้ามันทำดีที่สุดแล้วยังไม่ได้อะไรขึ้นมาอีกอะก็คงต้องปล่อยมันไปครับผมให้เวลาเป็นตัวจัดสรรเพราะว่าในเมื่อเราทำไปทุกอย่างแล้วอะครับในสมมุติเรามี10อะรู้สึกว่ามันมีใน9ส่วนเราทำได้ทุกอย่างนะครับเราเป็นคนจัดการทุกอย่างเองมันจะเหลือ1ส่วนเป็นเรื่องของเวลาครับผมถ้าเราทำไปทั้ง9แล้วมันยังไม่ได้สมบูรณ์อีกคงต้องปล่อยให้เวลาเป็นตัวจัดการแล้วแหละว่าเวลาจะทำให้เขาคิดได้เวลาจะทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหรืออาจจะทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงกว่าเดิมไม่มีทางรู้เลยแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะมันอันคอนโทรลแล้วมันเกินควบคุมแล้วก็คงจะต้องเราทำดีที่สุดแล้วในวันนั้นดีกว่าถ้าทำดีที่สุดไปแล้วเรียนไม่ได้เลยขึ้นมาก็คงต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามวิถีของมันอะไรเงี้ยเราก็เชื่อแบบนี้นะมันเราเลยเชื่อว่าทุกๆวันควรทำให้ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยๆวันที่เราจากกันไปหรือวันที่เราแยกจากกันไปมันยังเหลือเชื้อไฟหรือเหลือโมเมนต์ดีๆให้คิดถึงกันดีกว่าที่วันนี้เราทะเลาะกันเราเลือกที่จะทำแบบว่าไม่ชอบกันไม่คุยกันแล้วสุดท้ายเราก็ปล่อยเวลาล่วงเลยผ่านไปสุดท้ายมันอาจจะกลับมาต่อกันติดอีกไม่ได้เลยก็ได้มันเลยเป็นคนที่ชอบมากๆที่จะเหมือนกับว่าเวลามีปัญหาอะไรหรืออะไรอย่างงี้ก็ขอเคลียร์ก่อนละกันถ้าสมมติว่ามันจะเป็นปัญหาที่เราไม่ได้คู่กันหรือเป็นอะไรก็ตามแต่อย่างน้อยเราได้เคลียร์แล้วเราได้บอกความรู้สึกของเราออกไปแล้วได้พูดความในใจของเราออกไปแล้วส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะคิดแบบไหนเขาก็มีสิทธิ์ในการคิดของเขาเราต้องเคารพการตัดสินใจในการคิดของเขาเหมือนที่เหลือก็ปล่อยให้เวลามันเป็นตัวกำหนดแล้วละว่าเราจะกลับมาเจอกันอีกไหมกลับมาเจอกันอีกไหมในอนาคตจะเป็นยังไงหรืออนาคตเราจะได้กลับมาคู่กันไหมเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเราทิ้งอะไรที่มันดีๆเอาไว้ก่อนที่เราจะจากกันมันอาจจะเป็นอะไรที่มันดีๆในวันที่วันนี้อนาคตเรากลับมาเจอกันแล้วอยากจะนึกถึงมันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่ดีๆก็ได้เพราะฉะนั้นความรักมันบางทีมันก็เล่นตลกกับคนบางคนเหมือนกันนะครับมันไม่ได้รู้สึกว่าบางคนก็ดูแสนง่ายบางคนไม่ต้องทำอะไรก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็ได้ความรักง่ายๆมาแต่บางคนก็ยากแสนยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเกิดกับเราหรือเกิดกับใครเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเมื่อเรามีความรักแล้วก็อยากจะให้เราประคับประคองมันไว้รวมถึงว่ามีความรักแล้วก็อยากจะให้ทำให้ดีที่สุดในวันที่เรารู้สึกว่ามันยังมีความรักอยู่และทำให้มันเต็มที่ที่สุดดีกว่านะฮะก็สุดท้ายทั้งสองคนทำเต็มที่แล้วแหละวันนั้นมันให้แยกจากกันเพราะว่ามันแค่เรื่องโกรธกันโมโหกันแล้วสุดท้ายพอวันนี้กลับมาได้ทบทวนตัวเองมันก็รู้ว่าจริงๆเรายังรักกันอยู่มากแล้วก็ได้กลับมาคบกันใหม่นะฮะถึงบางครั้งนะครับผมเราอาจจะไม่ได้กลับมาโคจรแล้วกลับมาคบกันใหม่ก็ได้หรือเป็นแฟนกันก็ได้แต่อย่างน้อยยังเหลือความเป็นพี่น้องความเป็นเพื่อนความเป็นคนรู้จักเป็นคนที่สนิทชิดเชื้อได้ดีกว่าแต่ก่อนก็ได้เรารู้สึกว่าบางทีคนที่เราจีบกันหรือคนเป็นแฟนเก่าอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้เพราะทุกวันเนี่ยก็ยังมีแฟนเก่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอยู่เสมอนะครับผมยังสามารถจะกลับไปหากลับไปพูดคุยนัดทานข้าวได้อยู่นะครับผมแต่ถามว่ามาทำได้ทันทีนะตอนนั้นเลยมันไม่ใช่ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาของมันเรามีเวลาเป็นตัวตัดสินว่าพอเวลาผ่านไปแล้วอะทุกอย่างมันกลับมาเข้าใจกันแล้วทุกอย่างมันมีช่วงเวลาที่มันได้ทบทวนตัวเองแล้วมันอาจจะกลับมาเป็นแฟนกันไม่ได้แต่มันจะกลับมาเป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกันก็ได้ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บวันนั้นบางทีใจคนเรามันไม่พร้อมอะครับบางทีสมมติใจเราพร้อมแล้วเป็นเพื่อนกันเถอะคบกันเถอะแต่อีกคนนึงเขายังไม่พร้อมเลยที่จะเป็นเพื่อนกันนะครับก็ต้องปล่อยให้เขาอยู่ในช่วงเวลาให้เขาได้ทบทวนตัวเองไปก่อนจนถึงวันที่เขาพร้อมเราถึงจะค่อยกลับมาเจอกันใหม่เราจะไปบังคับให้ใครพร้อมแบบเราไม่ได้นะครับผมแล้วเช่นกันถ้าเราไม่พร้อมก็ไม่จะเป็นต้องพร้อมนะครับผมถ้าเขาจะพร้อมเป็นเพื่อนกับเราแล้วเราก็ต้องปล่อยเขาไปก่อนเพราะว่าเราก็ต้องรักษาใจเราเหมือนกันวันที่เราพร้อมจริงๆถึงจะค่อยกลับเป็นเพื่อนกับเขาเราว่าประมาณนี้นะครับผมกับความรักในที่เราได้เก็บมาจากค่อยๆรักนะฮะ step by step ก็จริงๆค้างคายังเหลือหลายเรื่องที่อยากจะรู้นะครับผมเหลือหลายโมเมนต์ที่อยากจะพูดถึงนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเห็นฉากอื่นๆอีกไม่รู้เขาจะทำเป็นตอนพิเศษออกมาให้หรือเปล่าก็ต้องรอชมแล้วกันทีนี้ก็ประมาณนี้ครับผมกับความรักของทั้งคู่เนาะเจ๋งกับพัดเนาะก็ติดตามตลอด12 EP เนาะก็น่าจะเป็นซีรีส์ที่จริงจังนะครับผมในพาร์ทของการทำงานด้วยในพาร์ทของความรักด้วยรู้สึกว่าเราเลยเสพความรักของคน2คนที่เป็นความรักในวัยทำงานจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันจริงจังมากๆเลยรู้สึกว่าเราดูแล้วเหมือนกับ
เหมือนกับถ้าตัดความเป็นเหมือนเพ้อฝันที่คนนึงเป็นคนรวยมากๆแล้วมารักกับลูกน้องหรือตัดความเพ้อฝันที่เหมือนกับโอ้โหมีสภาวะแวดล้อมที่มันเหมือนกับเกื้อหนุนให้2คนมาเจอกันนะถ้าตัดเรื่องพวกนั้นออกไปสำหรับเรารู้สึกว่าเป็นซีรีส์ความรักที่เราสัมผัสและทัชกับมันได้ไม่ยากเลยเพราะว่ามันเป็นวัยเดียวกับเราแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เราเจอกับคนทั่วไปในรูปแบบนี้ครับรู้สึกว่าเจ๋งกับพัดมีตัวตนจริงๆอยู่ในโลกของเราแต่อาจจะไม่ใช่เจ๋งที่รวยล้นฟ้าแต่ก็เป็นเจ๋งกับพัดที่มีความรู้สึกคือคนนึงเป็นผู้ใหญ่กว่าคนนึงเป็นเด็กกว่าที่เราเห็นได้ในความรักของคนทั่วไปในหนุ่มสาวออฟฟิศนะครับผมรู้สึกคือเป็นแบบนั้นก็ถือว่าชื่นชอบนะครับผมเรื่องนี้ก็ถือว่าจบออกมาได้สวยงามจบออกมาอย่างเงี้ยครับเป็นซีรีส์ที่สวยงามแต่จบออกมารู้สึกว่าไม่ได้สวยงามตามที่เราคิดคาดหวังไว้นะครับผมยังมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะเข้าไปแก้มันหรืออยากจะคาดหวังจากมันอีกนะครับผมแต่ก็ไม่รู้เขาจะทำให้เราได้แค่นี้หรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันถ้าใครรู้ว่าเขาจะมีเดอะมูฟวี่หรืออะไรก็ตามก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปกับซีรีส์เรื่องนี้โอเควันนี้ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เดือนหน้าติดตามงานของค่ายนี้ได้อีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องหอมกลิ่นความรักนะครับผมก็รอชมกันเดือนหน้าได้เลยนะครับน่าจะสิงหาคมเนาะที่จะได้รับชมกันโอเควันนี้ประมาณนี้อีกครั้งขอบคุณนะครับผมที่มาติดตามกันตลอด12 EP นะครับขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็โหแบบให้กระแสตอบรับดีมากเลยบางคนแบบคอมเมนต์ไว้ดีมากเลยบอกว่าขอบคุณที่พี่แฮมแบบว่าช่วยให้ความคิดหรือแนวคิดดีๆขอบคุณมากจริงๆนะครับประทับใจเหมือนกันรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองได้พูดออกไปหรือได้สื่อสารออกไปมันไปอย่างน้อยมันได้มีค่ากับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนฟังที่คนดูคลิปเรานะแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วนะฮะก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ไว้ติดตามต่อในซีรีส์อื่นๆต่อไปในอนาคตนะครับผมวันนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามได้จากทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมในครั้งหน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย